ถรรพ์เจ้าแม่เขาเกลือเขานางหงส์เขานมนางไม้ไผ่สอยดาวนี่คือตำนานแห่งขุนเขาจาก3จังหวัดในประเทศไทยสวัสดีครับทุกคนครับผมนิกเองครับขุนเขาในประเทศไทยแทบทุกเขาเนี่ยนะครับทุกคนล้วนมีเรื่องราวตำนานที่ถูกเล่าขานสืบต่อกันมาบางเรื่องนี่ก็นานถึงหลายร้อยปีแต่บางเรื่องก็ยาวนานนับพันปีเลยนะครับมีเรื่องราวอะไรซ่อนอยู่ในขุนเขาเหล่านี้บ้างเดี๋ยวมาร่วมย้อนตำนานไปด้วยกันครับกับเรื่องราว3ตำนานรักแห่งขุนเขาในประเทศไทยครับดูดิ Enterprise จ่ายหลักพันประชาสัมพันธ์ให้หลักหมื่นสนใจติดต่อโฆษณาได้ที่ contactme.dudi@gmail.com ตำนานรักจากขุนเขาในประเทศไทยเรื่องแรกนี้เกิดขึ้นในจังหวัดพังงาที่แต่เก่าก่อนนั้นผู้คนอาศัยอยู่ร่วมกันเหมือนกับพี่น้องคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันไม่ว่าใครจะทำอะไรมีงานบุญงานแต่งที่ไหนทุกคนก็จะรับรู้และไปร่วมงานอย่างคลึกครื้นและในหมู่บ้านถ้ำทองหลางมีชายวัยกลางคนอยู่คนหนึ่งชื่อนายเตาแต่งงานอยู่กินกับภรรยาและมีลูกสาวแสนสวยคนหนึ่งชื่อว่านางหงส์เธอเนี่ยเป็นหญิงที่งดงามมากจนเรื่องลือไปทั่วทั้งพังงาชายหนุ่มมากมายต่างก็หมายปองที่จะแต่งงานกับนางหงส์กันทั้งนั้นแต่นายเต่าเนี่ยไม่ยอมยกลูกสาวให้ใครเลยยกเว้นแค่นายเท่าเพื่อนซีของเขาจากบ้านบางเตยแน่นอนครับว่าเรื่องนี้เนี่ยใหญ่มากชายหนุ่มทั่วทั้งพังงาต่างก็พากันผิดหวังและอกหักเมื่อได้รู้ข่าวเพราะต่างเข้าใจกันว่านางหงส์เนี่ยกำลังจะแต่งงานกับคนที่แก่รุ่นพ่อแต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับแม้ว่าเพื่อนซีของนายเต่าจะชื่อนายเท่าแต่นายเท่าเนี่ยกลับเป็นชายรูปงามที่ยังหนุ่มแน่นทั้งยังฐานะมั่นคงสามารถดูแลนางหงส์ให้อยู่สุขสบายได้จนแก่ฝ่ายนายเท่าเมื่อรู้ว่านายเต่าจะยกนางหงส์ให้ก็รู้สึกอิ่มอกอิ่มใจมากรีบหาฤกษ์งามยามดีแล้วจัดเตรียมขันหมากชุดใหญ่ยกขโยงเพื่อนฝูงญาติพี่น้องแห่ขบวนขันหมากไปสู่ขอนางหงส์จนถึงหน้าบ้านแต่แล้วงานแต่งมันกลับล่มไม่เป็นท่าครับเมื่อนางหงส์ไม่ยอมแต่งงานกับนายเท่าเพราะทันทีที่เธอได้ยินว่าเจ้าบ่าวของเธอเนี่ยชื่อนายเท่าบวกกับคำเล่าลือของชาวบ้านที่ว่ากันว่านายเท่านั้นแก่พอๆกับพ่อของตัวเองนางหงส์จึงอับอายหมกตัวอยู่แต่ในห้องไม่ยอมออกมาพบหน้าเจ้าบ่าวทั้งยังตะโกนด่าทอนายเท่าต่างๆนานาว่าไม่รู้จักเจียมตัวแก่แล้วยังจะมาขอหญิงสาวเป็นเมียอีกทำเอานายเท่าเนี่ยโกรธมากเลยนะครับที่นางหงส์ตัดสินตนเองทั้งที่ยังไม่รู้จักกันจริงๆเลยนายเท่าเนี่ยเสียใจมากอุตส่าห์ยกขันหมากชุดใหญ่มาสู่ขอให้เป็นหน้าเป็นตาแต่กลับโดนนางหงส์ด่าซะเสียด้วยความโมโหนี้เองล่ะครับนายเท่าจึงจัดการเหวี่ยงพานขันหมากทิ้งทั้งหมดซึ่งข้าวของพวกนั้นมันก็ได้กลายมาเป็นเขาขันหมากในจังหวัดพังงาในเวลาต่อมาส่วนนายเต่าผู้เป็นพ่อก็โกรธลูกสาวมากที่ทำให้อับอายนายเต่าจึงจัดการเตะกระทะที่เต็มไปด้วยอาหารเลี้ยงแขกจนคว่ำลงพื้นซึ่งต่อมามันก็ได้กลายมาเป็นเขากระทะคว่ำในปัจจุบันนี้นั่นเองงานแต่งครั้งนี้เนี่ยนะครับจบลงที่นายเท่ากลายเป็นม่ายขันหมากทุกคนต้องแยกย้ายกันไปเพราะนางหงส์ไม่ยินดีที่จะแต่งงานไม่นานครับเรื่องราวนี้ก็ค่อยๆจางหายไปจากความทรงจำของชาวพังงาไม่มีใครนึกถึงมันอีกเลยนางหงส์ก็ใช้ชีวิตโสดของเธอต่อไปอย่างมีความสุขโดยหวังว่าสักวันหนึ่งเธอจะได้พบกับชายที่ตรงใจและได้แต่งงานกับเขาทว่าโชคชะตากลับเล่นตลกครับเมื่อวันหนึ่งที่งานวัดโคกสวยบ้านบางเตยได้มีการจัดงานเฉลิมฉลองสร้างศาลาการประเรียนหลังใหม่นางหงส์พร้อมกับเพื่อนๆก็มาร่วมงานฉลองครั้งนี้ด้วยท่ามกลางความคลึกครื้นของผู้คนมากมายและแสงไฟของงานเฉลิมฉลองสายตาของนางหงส์ก็ไปหยุดอยู่ที่ชายคนหนึ่งซึ่งเขาเป็นคนที่หล่อตรงใจนางหงส์ทุกอย่างนางหงส์ไม่รอช้าครับรีบกล่าวกับเพื่อนๆว่าชายหนุ่มคนนี้แหละที่เธออยากจะแต่งงานด้วยทันใดนั้นเองล่ะครับคำตอบจากเพื่อนๆก็ทำให้นางหงส์ต้องตกใจเมื่อเพื่อนของเธอบอกว่าชายคนนั้นแหละคือนายเท่าเศรษฐีหนุ่มที่ต้องเป็นม่ายขันหมากเพ
เพราะเธอได้ตัดความสัมพันธ์ของเขาอย่างไม่เหลือเยื่อใยนางหงได้ยินดังนั้นก็เสียใจมากเลยนะครับเพราะเธอคิดมาตลอดว่านายเฒ่าเนี่ยเป็นคนแก่แต่เมื่อได้รู้ความจริงนางหงจึงตัดสินใจเตรียมเข้าตอกดอกไม้แต่งตัวสวยๆแล้วเดินทางไปยังบ้านบางเตยเพื่อขอขมานายเฒ่าและบอกว่าตอนนี้ตนยินดีจะแต่งงานด้วยแล้วทว่านายเฒ่าเนี่ยกลับโกรธไม่หายนะครับและก็ไม่ยอมรับคำขอโทษด้วยตวาดใส่นางหงและก็เอาเข้าตอกดอกไม้ที่นางเตรียมมาทั้งหมดไปทิ้งนางหงเนี่ยเสียใจและอับอายมากวิ่งร้องไห้กลับบ้านไปด้วยความผิดหวังนางหงเนี่ยนะครับวิ่งร้องไห้ไม่รู้ทิศไม่รู้ทางและก็ไม่เหน็ดไม่เหนื่อยจนเธอหลงเข้าไปในป่าลึกแล้วหมดแรงล้มลงกับพื้นหายใจโรยรินตอนนั้นล่ะครับนางหงได้ใช้แรงเฮือกสุดท้ายอธิษฐานขอให้ตนเองตายและกลายเป็นหินอยู่ณที่แห่งนี้ตลอดไปเมื่อสิ้นคำอธิษฐานนางหงก็สิ้นใจตายไปอย่างโดดเดี่ยวกลางป่าร่างของเธอได้กลายเป็นเขานางหงในอำเภอเมืองจังหวัดพังงานอนตะแคงหันหน้าไปยังอำเภอทับปุดมาจนถึงปัจจุบันนี้ทางด้านนายเฒ่าหลังจากที่โมโหและก็เผลอตวาดนางหงไปทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็ยังรักและก็ชอบนางหงมากๆนายเฒ่าจึงรู้สึกผิดและก็เสียใจเป็นที่สุดเขาเดินเหม่อลอยไปสุดเข่าอยู่ที่ริมทะเลก่อนจะตรอมใจตายอยู่ตรงนั้นและร่างของนายเฒ่านี้เองล่ะครับก็ได้กลายมาเป็นเขาเฒ่าตั้งอยู่ที่ริมทะเลบ้านบางเตยในปัจจุบันนี้นั่นเองครับด้านนายเต่าพ่อของนางหงเมื่อรู้เรื่องว่าลูกสาวไปขอขมานายเฒ่าแต่ผิดหวังวิ่งหนีไปนอนตายอยู่กลางป่าเพราะนายเฒ่าไม่ยอมให้อภัยเขาก็โกรธมากพยายามที่จะตามหาตัวเพื่อนเพื่อแก้แค้นแต่วิ่งหาไปจนทั่วบ้านบางเตยแล้วก็ยังไม่พบตัวนายเฒ่าเพราะว่านายเฒ่านั้นได้ตายไปแล้วสุดท้ายนะครับนายเต่าที่วิ่งจนเหนื่อยหอบก็หายใจไม่ทันและก็สิ้นใจตายกลายมาเป็นเขาเต่าในจังหวัดพังงามาจวบจนถึงทุกวันนี้นั่นเองครับตำนานรักจากขุนเขาเรื่องต่อไปเป็นตำนานที่เกิดขึ้นณเมืองควรคราบุรีหรือเมืองจันทบุรีที่เล่ากันว่าเมื่อ 1,000 ปีก่อนนั้นมีเขาลูกหนึ่งที่ชื่อว่าเขามะเกลือที่ได้ชื่อนี้ก็เพราะมีต้นมะเกลือเติบโตสูงใหญ่อยู่ทั่วบริเวณบนเขามะเกลือแห่งนี้นะครับยังเป็นที่อยู่อาศัยของครอบครัวเล็กๆครอบครัวหนึ่งพวกเขาสร้างกระท่อมเป็นบ้านที่แสนอบอุ่นมีตายายและก็หลานที่เพิ่งโตเป็นสาวอยู่ด้วยกัน3 คนตายายจึงเรียกหลานสาวตัวน้อยว่าสาวน้อยเธอเป็นหญิงสาวที่งดงามขาวนวลดั่งดวงจันทร์วันเพ็ญดวงตาระยิบระยับเหมือนกับดวงดาวเส้นผมเนี่ยก็ดำเงางามคิ้วโกงชายหนุ่มคนไหนที่มีโอกาสได้เห็นสาวน้อยก็มักจะหลงไหลในความสวยงามของเธอจนอยากจะได้เธอมาเป็นคู่ครองแต่ทว่าก็ยังไม่มีใครกล้าเดินทางมาจีบเธอเลยสักคนเพราะพวกเขาต่างก็กลัวอันตรายที่อยู่บนเขามะเกลือซึ่งเขาลูกนี้มันเต็มไปด้วยผีสางช้างป่าตัวใหญ่และก็ยังเป็นดงเสือด้วยแต่ด้วยเหตุที่ว่าตาของสาวน้อยนั้นเป็นพรานใหญ่ที่ออกหาของป่าไปขายเป็นอาชีพและก็เป็นผู้ที่มีอาคมแข็งตาของสาวน้อยจึงร่ายคาถากลางอาณาเขตป้องกันสัตว์ป่าและก็ผีสางเอาไว้ทำให้ยายกับสาวน้อยสามารถหุงหาอาหารอยู่กับบ้านได้อย่างปลอดภัยจนกระทั่งวันหนึ่งครับเจ้าชายจากอาณาจักรขอมผู้หนึ่งได้รับหน้าที่จากพระราชาให้มาสร้างถนนตัดผ่านเขามะเกลือระหว่างที่คนงานกำลังตั้งหน้าตั้งตาทำถนนกันอยู่นี้เองล่ะครับเจ้าชายก็ได้มีโอกาสไปสำรวจพื้นที่รอบๆและก็ได้ไปพบกับบ้านกลางป่าของสาวน้อยตายายและก็หลานสาวเจ้าของบ้านก็ออกมาต้อนรับเจ้าชายเป็นอย่างดีจังหวะนี้เองล่ะครับเจ้าชายก็ได้สบตาและก็ตกหลุมรักกับสาวน้อยทั้งคู่เนี่ยมีใจให้แก่กันและกันตั้งแต่แรกเห็นและก็เป็นโชคดีครับที่ความรักครั้งนี้เนี่ยสองตายายไม่ได้ขัดข้องอะไรแต่เพื่อจะให้หลานสาวรักนวลสงวนตัวคุณตาจึงสอนคาถาป้องกันตัวให้แก่สาวน้อยเมื่อใดก็ตามที่เจ้าชายพยายามจะแตะเนื้อต้องตัวของสาวน้อยเจ้าชายก็จะรู้สึกร้อนเหมือนโดนไฟเผาไหม้อยู่เสมอสาวน้อยเนี่ยก็รับฟังคำสั่งสอนของตาและยายอย่างดีท
ทุกครั้งที่เจ้าชายนัดแนะให้เธอออกมาพูดคุยกันทั้งสองจึงทำได้เพียงแค่สบตาและก็พูดคุยทำความรู้จักกันเท่านั้นพวกเขาเนี่ยนะครับจีบกันอยู่แบบนี้ทุกค่ำคืนจนกระทั่งถนนที่ต้องตัดผ่านเขาได้สร้างเสร็จสมบูรณ์แล้วเจ้าชายก็จะต้องกลับบ้านแล้วแต่เจ้าชายเนี่ยนะครับไม่อยากจะกลับเลยในค่ำคืนสุดท้ายเจ้าชายได้นัดแนะกับสาวน้อยเพื่อจะกล่าวคำอำลากับเธอและก็สัญญากับเธอว่าเขาจะกลับมารับสาวน้อยไปอยู่ด้วยกันพร้อมทั้งเอ่ยกับสาวน้อยอีกนะครับว่าเขาเนี่ยรักสาวน้อยมากๆมากจนถึงขนาดที่สามารถหาทุกสิ่งทุกอย่างที่สาวน้อยต้องการมาให้ได้แม้แต่ดวงดาวบนฟ้าถ้าหากสาวน้อยอยากจะได้พี่ก็จะไปเอามาให้จนได้สาวน้อยได้ยินแบบนั้นก็นึกอยากพิสูจน์ความรักของเจ้าชายครับเธอจึงขอกับเจ้าชายว่าถ้างั้นพี่ก็ไปสอยดาวมาให้น้องสักดวงหนึ่งได้ไหมน้องจะเชื่อว่าเจ้าชายเนี่ยรักสาวชาวบ้านจริงๆเจ้าชายได้ฟังแบบนั้นก็ไม่คิดปฏิเสธยินดีที่จะไปสอยดาวมาให้แก่สาวน้อยให้ได้โดยเขาเนี่ยนะครับได้ทำการมอบเครื่องทรงของตนเองเอาไว้แทนคำมั่นสัญญาว่าถ้าหากอีก7 วันข้างหน้าเขายังไม่กลับมาแล้วก็ขอให้สาวน้อยเนี่ยจงรู้เอาไว้ว่าเขายังคงรักเพียงแค่เธอคนเดียวหลังจากค่ำคืนนั้นล่ะครับเจ้าชายก็เริ่มพยายามที่จะสอยดาวโดยการใช้อิทธิฤทธิ์เหาะไปยังเขาที่สูงที่สุดพร้อมกับทหารคนสนิทก่อนจะช่วยกันไปตัดไม้ไผ่มาผูกต่อกันให้สูงและก็ยาวมากที่สุดเท่าที่จะทำได้จากนั้นก็รอจนถึงเวลากลางคืนให้ดาวเนี่ยโผล่ออกมาบนท้องฟ้าแล้วพวกเขาก็จะช่วยกันใช้ไม้ไผ่ที่ต่อไว้พยายามสอยดาวลงจากท้องฟ้าหากไม้ไผ่ยาวไม่ถึงในวันต่อมาเจ้าชายและทหารก็จะไปตัดไม้ไผ่มาผูกต่อให้ยาวขึ้นอีกทุกๆวันเจ้าชายเนี่ยนะครับไม่ละความพยายามเลยไม่ว่าจะผ่านไปแล้ว3 วัน6 วันต่อไม้ไผ่จนสูงยาวแค่ไหนพวกเขาก็ไม่สามารถที่จะสอยดาวลงมาเพื่อพิสูจน์ความรักแท้ของตัวเองได้เลยจนกระทั่งวันที่7มาถึงเจ้าชายเนี่ยก็เริ่มยอมรับแล้วว่าดวงดาวนั้นมันอยู่ไกลเกินไปเกินกว่าที่จะสามารถสอยลงมาครอบครองได้เขาเนี่ยเสียใจแล้วก็ผิดหวังในตัวเองที่สุดเลยนะครับเอาแต่หงอยเหงาค่อยๆตรอมใจและก็ตายจากไปในที่สุดทหารคนสนิทที่ร่วมเดินทางมาสอยดาวด้วยกันก็เศร้าใจกันอย่างมากพวกเขาไม่สามารถช่วยเหลืออะไรได้เลยก็เลยตัดสินใจพากันกลับไปยังเขามะเกลือเพื่อแจ้งข่าวให้กับสาวน้อยที่ตอนนี้ก็เฝ้าคอยเจ้าชายอยู่ที่บ้านด้วยความทุกข์ใจทุกคืนวันเนี่ยสาวน้อยก็เฝ้าแต่กอดเครื่องทรงรอฟังข่าวจากเจ้าชายจนไม่เป็นอันกินอันนอนกระทั่งสาวน้อยได้รู้ว่าเจ้าชายสอยดาวมาให้เธอไม่ได้และตรอมใจตายไปแล้วสาวน้อยจึงช็อกและเสียใจจนเสียสติเพียงไม่นานสาวน้อยก็ตรอมใจตายตามเจ้าชายไปอีกคนและเมื่อหลานตายจากไปแล้ว2 ตายายก็เสียใจหนักมากจนไม่อาจจะอยู่บนเขามะเกลือได้อีกต่อไปพวกเขาตัดสินใจเผาศพหลานสาวและเครื่องทรงของเจ้าชายไปพร้อมกับกระท่อมกลางป่าแล้วพากันย้ายถิ่นฐานไปหาที่อยู่ใหม่กัน2 คนนับตั้งแต่นั้นมาเขามะเกลือก็ไร้คนอยู่อาศัยมีเพียงแค่เรื่องเล่าขานของนักเดินทางที่สัญจรผ่านไปมาตามถนนที่เจ้าชายได้สร้างไว้ที่ว่ากันว่ามักจะได้พบกับวิญญาณของสาวน้อยที่สวมใส่ผ้าแพรและเครื่องประดับชาววังนั่งเฝ้ารอคนรักของเธอกลับมาหาอยู่ระหว่างทางจนผู้คนเนี่ยต้องตั้งศาลเจ้าแม่เขามะเกลือขึ้นมาเพื่อกราบไหว้บูชาก่อนที่ชื่อของภูเขาจะค่อยๆเพี้ยนกลายมาเป็นเขาเกลือโดยมีเจ้าแม่เขาเกลือคอยดูแลรักษาสืบมาส่วนยอดเขาสูงที่เจ้าชายขึ้นไปสอยดาวมาให้คนรักนั้นปัจจุบันก็กลายมาเป็นเขาสอยดาวเขาที่ได้ชื่อว่าอยู่ใกล้ดวงดาวมากที่สุดในจังหวัดจันทบุรีนั่นเองครับสำหรับตำนานรักจากขุนเขาเรื่องสุดท้ายนี้เกิดขึ้นในจังหวัดสุพรรณบุรีที่ในโบราณกาลนั้นยังมีหมู่บ้านเล็กๆหมู่บ้านหนึ่งชื่อว่าบ้านเดิมนางหรือหมู่บ้านเดิมบางในปัจจุบันที่หมู่บ้านแห่งนี้นะครับมีหญิงทอผ้าอยู่นางหนึ่งชื่อว่านางพิมสุราลัยเธอเป็นหญิงสาวที่สวยงามมากคนทั้งหมู่บ้านเนี่ยต่างก็รับรู้ถึงความงามของเธอก่อนที่จะเคยได้เห็นเธอจริงๆซะอีก
ด้วยความงามที่เรื่องลือนี้เองล่ะครับชายหนุ่มมากหน้าหลายตาจึงเดินทางแวะเวียนมาเกี่ยวนางพิมสุราลัยอยู่แทบทุกวันและพอมากันมากๆเข้าก็มักจะเกิดเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันทำให้นางพิมสุราลัยเนี่ยรู้สึกรำคาญใจอย่างมากเพราะเธอไม่ได้สนใจที่จะมอบความรักให้แก่ชายคนใดเลยในทุกๆวันเนี่ยเธอเพียงแค่ต้องการจะใช้ชีวิตสงบตื่นมาแล้วได้ทำงานทอผ้าทำบุญทำทานและก็สร้างกุศลให้กับตนเองเท่านั้นซึ่งในขณะนี้นะครับนางพิมสุราลัยเนี่ยกำลังตั้งใจทอผ้าจากใยบัวเพื่อไปถวายให้แก่พระพุทธเจ้าในวันออกพรรษาแต่ด้วยความวุ่นวายจากชายมากมายที่มาหาเธอมันก็ทำให้เธอเนี่ยไม่มีสมาธิในการทอผ้าเลยหากเป็นแบบนี้ต่อไปผ้าทอใยบัวของเธอคงไม่เสร็จแน่เพื่อหลีกหนีจากความวุ่นวายและความรำคาญใจนางพิมสุราลัยจึงตัดสินใจหนีออกจากหมู่บ้านหอบกี่ทอผ้าย้ายขึ้นไปอยู่บนภูเขาเพียงลำพังแล้วตั้งหน้าตั้งตาทอผ้าอย่างสงบเรื่อยไปเขาที่นางพิมสุราลัยขึ้นไปนั่งทอผ้าอยู่นั้นจึงได้ชื่อว่าเขากีแต่จนแล้วจนรอดนางพิมสุราลัยก็ไม่อาจจะรอดพ้นจากสายตาของพวกผู้ชายได้มีอยู่วันหนึ่งครับขณะที่เธอกำลังนั่งทอผ้าอย่างสบายใจก็ได้มีชายหนุ่มโรคเรื้อนคนหนึ่งชื่อว่าตาศรีนนท์มีอาชีพต่อไก่ป่าเลี้ยงชีพวันนั้นเนี่ยก็เป็นวันธรรมดาครับที่ตาศรีนนท์เนี่ยเดินลัดเลาะหาที่เหมาะในการต่อไก่จนตาศรีนนท์ขึ้นมาถึงเขากีตาศรีนนท์ก็บังเอิญไปเจอกับนางพิมสุราลัยคนสวยกำลังนั่งทอผ้าอยู่ลำพังความงามของเธอเนี่ยแหละครับทำให้ตาศรีนนท์ตกหลุมรักในทันทีตาศรีนนท์ได้แต่คิดว่าเทพธิดาที่ไหนกันน้อลงมานั่งทอผ้าบนเขาแบบนี้เมื่อคิดได้แบบนั้นแล้วตาศรีนนท์ก็ไม่รอช้ารีบจัดการผูกไก่ของตนเอาไว้กับหลักศิลาที่เชิงเขาแล้วเข้าไปจีบนางพิมสุราลัยทันทีซึ่งหลักผูกไก่ของตาศรีนนท์นั้นนะครับปัจจุบันก็ยังคงปรากฏให้เห็นเป็นหินอยู่ที่เชิงเขาที่ชาวบ้านเรียกขานมันว่าหลักไก่ตาศรีนนท์ตาศรีนนท์เนี่ยปีนขึ้นไปบนยอดเขาพยายามพูดหยอดคำหวานใส่หญิงงามที่กำลังทอผ้าโดยหวังว่าคารมของเขาจะเอาชนะใจของเธอได้แต่นางพิมสุราลัยเนี่ยไม่สนใจหรือไม่คิดจะเสวนาด้วยเลยแม้แต่น้อยเธอยังคงจดจ่อที่จะทอผ้าให้แล้วเสร็จเท่านั้นทำให้ตาศรีนนท์เนี่ยต้องอกหักอย่างรวดเร็วจำใจต้องหอบความผิดหวังกลับลงจากเขาไปตาศรีนนท์เนี่ยนะครับร่ำให้เสียใจต่อหน้าไก่ของตัวเองอยู่นานนานจนกระทั่งเผลอหลับไปโดยไม่รู้ตัวขณะที่ตาศรีนนท์กำลังหลับไปอยู่นั่นเองล่ะครับเขาก็ได้ฝันเห็นเทวดาองค์หนึ่งมาบอกคาถาดีเป็นคาถาที่จะสามารถเอาชนะใจของนางพิมสุราลัยได้ให้แก่ตาศรีนนท์ได้รู้เมื่อตาศรีนนท์ตื่นขึ้นเขาก็ไม่รอช้าครับรีบท่องคาถาที่เทวดาบอกทันทีทันใดนั้นล่ะครับร่างกายของตาศรีนนท์ก็กลายเป็นงูใหญ่เลื้อยขึ้นไปบนยอดเขาตาศรีนนท์เนี่ยนะครับค่อยๆเลื้อยเข้าไปใกล้นางพิมสุราลัยทีละนิดแต่ทันทีที่เขาเลื้อยเข้าไปใกล้สาวงามมากเกินไปนางพิมสุราลัยกลับรู้ตัวและก็ตกใจมากนางใช้มือของนางไปคว้าคองูเอาไว้แน่นตามสัญชาตญาณป้องกันตัวก่อนจะใช้มีดเชือดคองูจนมันตายคาที่ทันทีเหตุการณ์นี้เองล่ะครับทำให้บริเวณนี้ถูกเรียกว่ากรรมเชือดก่อนจะเพี้ยนกลายมาเป็นกรรมเชียนอย่างในทุกวันนี้หลังจากที่งูถูกฆ่าตายแล้วซากงูนั้นนะครับก็ค่อยๆกลับร่างคืนเป็นตาศรีนนท์ดังเดิมนางพิมสุราลัยก็เสียใจมากเมื่อได้เห็นว่างูกลายเป็นคนตอนนี้เธอได้ลงมือฆ่าคนไปเสียแล้วแม้ไม่ได้ตั้งใจแต่นางพิมสุราลัยก็รู้สึกผิดอย่างที่สุดเธอได้แต่คิดอยู่ในใจว่าที่ผ่านมานั้นร่างกายและความงามของเธอเป็นเหตุทำให้ผู้คนทะเลาะต่อยตีกันมาตลอดจนมาถึงตอนนี้ก็ยังเป็นเหตุทำให้คนต้องมาตายอีกความคิดนี้เองล่ะครับทำให้นางพิมสุราลัยรู้สึกเกลียดชังร่างกายของตัวเองเธอตัดสินใจใช้มีดที่เธอใช้ฆ่างูมาตัดเต้านมทั้งสองข้างของเธอออกแล้วเหวี่ยงมันทิ้งไปเต้านมทั้งซ้ายและขวาของนางนั่นเองล่ะครับก็ได้กลายมาเป็นภูเขา2 ลูกที่ในปัจจุบันนี้เรียกกันว่าเขานมนางเลือดของนางพิมสุราลัยที่ไหลนองก็ได้ไหลมารวมกับเลือดของตาศรีนนท์จนกลายเป็นบึงขนาดใหญ่ที่เรียกว่า
บึงกัมมะเชียนเป็นบึงที่ว่ากันว่ามีสัตว์น้ำชุกชุมแต่ทว่าเมื่อใดที่ผู้คนพากันไปจับปลามาปรุงอาหารเพียงไม่นานครับพวกเขาเหล่านั้นก็จะถึงแก่ความตายหรือไม่ก็เป็นโรคที่เกิดแผลผุพองที่เจ็บปวดทุกข์ทรมานอย่างที่สุดซึ่งภายหลังจากที่นางพิมสุราลัยตัดนมทิ้งเธอก็ตัดสินใจหนีลงจากเขากีร้องโอดโอยเพราะความเจ็บปวดพยายามปีนไปยังเขาอีกลูกก่อนจะแวะหยุดพักเพื่อให้ความเจ็บปวดจางหายเขาลูกนั้นล่ะครับจึงได้ชื่อว่าเขานางโอยหรือเขาชะโอยเมื่อหายจากอาการเหนื่อยแล้วนางพิมสุราลัยก็เดินทางต่อไปอย่างไม่หยุดหย่อนจนมาถึงแม่น้ำกว้างขวางที่ยากจะข้ามได้ที่นั่นเองล่ะครับช้างสารตัวใหญ่ก็ได้ปรากฏตัวขึ้นและเดินเข้ามาหานางพิมสุราลัยเพื่อให้เธอขี่หลังและข้ามแม่น้ำไปด้วยกันในเวลาต่อมาบริเวณนั้นจึงได้ชื่อว่าท่าช้างหลังจากข้ามแม่น้ำมาได้สำเร็จแล้วนางพิมสุราลัยก็เดินเท้าต่อไปเรื่อยๆจนหมดแรงแล้วจึงหยุดนอนพักผ่อนจุดที่นางพิมสุราลัยนอนพักนั้นจึงได้ชื่อว่าหมู่บ้านนางนอนก่อนจะค่อยๆเพี้ยนกลายมาเป็นหมู่บ้านยางนอนจนถึงปัจจุบันพอรุ่งเช้าวันใหม่มาถึงนางพิมสุราลัยก็ออกเดินทางต่อไปอย่างไม่มีจุดหมายจนนางไปถึงภูเขาลูกหนึ่งที่นี่เองครับเธอได้อธิษฐานขอพรขอให้ตนเองได้ออกบวชเมื่ออธิษฐานเสร็จนางพิมสุราลัยก็ทำการตัดผมและโกนคิ้วทิ้งเพื่อเตรียมตัวบวชอย่างจริงจังสถานที่แห่งนี้จึงได้ชื่อว่าเขานางคิ้วนางพิมสุราลัยเนี่ยนะครับพยายามปีนขึ้นยอดเขาอีกลูกหนึ่งเพื่อหาเส้นทางที่จะไปต่อเขานั้นจึงได้ชื่อว่าเขาขึ้นที่นี่เองครับนางพิมสุราลัยได้มองออกไปเห็นวัดที่อยู่ทางทิศตะวันออกเธอรีบเดินทางไปที่วัดแห่งนั้นและก็ได้บวชสมใจอยากวัดที่นางพิมสุราลัยบวชนี้เองเลยได้ชื่อว่าวัดนางบวชและชื่อนี้เองล่ะครับก็ได้กลายมาเป็นที่มาของชื่ออำเภอเดิมบางนางบวชในจังหวัดสุพรรณบุรีนั่นเองครับและนี่นะครับก็คือความรักจาก3ขุนเขาในประเทศไทยที่บอกเล่าเรื่องราวความรักเอาไว้แตกต่างกันจนกลายเป็นตำนานที่เล่าขานไว้เป็นอุทาหรณ์แก่คนรุ่นหลังสืบต่อกันเรื่อยมาครับขอบคุณทุกคนที่คอยสนับสนุนช่องดูดิมาโดยตลอดนะครับอีกหนึ่งช่องทางในการสนับสนุนพวกเรานั่นก็คือการเลือกซื้อสินค้าชนิดใดก็ได้ผ่านทางลิงก์สินค้าที่ขึ้นอยู่ใต้คลิปนี้หรือใครอยากจะสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกช่องหรือส่งซุปเปอร์แตงเข้ามาเป็นกำลังใจให้กับพวกเราก็ได้นะครับคลิปหน้าอยากจะฟังเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้นะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนครับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย